คุณค่ะนี่ค่ะนานจังเลยเดี๋ยวก็ได้นานแล้วมั้งสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาชมอุปกรณ์จีนเราชาวคณะงิ้วอุปกรณ์จีนที่ได้มาแสดงที่เยาวราชนี้คืนนี้ก็ให้อุปกรณ์จีนจะมีงิ้วเด็ดๆมันๆในเรื่องสามก๊กตอนหงเม่งปราบเกียงอุยเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องติดตามชมได้แล้วครับสนุกมากนะครับวันนี้นะคะเห็นที่อยากเป็นนางเอกนิ้วเลยนะแล้วทำไมไม่ลองดูล่ะฮะแม่อะไรกันนะสาวค่ะเดี๋ยวถ้าเอางี้ค่ะถึงต้องเดินเข้าไปส่งฉันยังไงแล้วนะคะถึงกลับไปก่อนนะคะงั้นก็ได้ฮะแล้วเจอกันนะครับคุณเตียงค่ะอย่างนี้ได้ยังไงคะไม่รู้จักห่วงบ้านบ้างหรือไงแล้วแม่ล่ะคะแม่มากับใครก็ไม่รู้อ่ะญาติเพื่อนไม่ใช่ญาติแม่สิเขาเป็นญาติแม่นะเป็นลูกพี่น้องเป็นลูกของน้าแล้วก็จากกันไปตั้งนานเลยแต่ว่าเมื่อเด็กๆนี่สนิทกันมากเลยลูกแต่ไม่เห็นแม่เล่าให้หนูฟังนี่คะว่าเรามีญาติคือแม่ก็ลืมไปมั่งสิลูกจริงๆแล้ววันนี้เราเจอกันโดยบังเอิญนะเขาอยู่ต่างจังหวัดน่ะเพิ่งจะเข้ามากรุงเทพนางของแม่ถ้าชวนน้องวุ้ยออกมาเที่ยวนะกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้เราไม่ได้จักกลับบ้านฮะเสียเด็กหมดไปลูกกลับบ้านกันดีกว่าเร็วลูกนางหงสวยอีกแล้วเป็นยังไงสำเร็จปะอะไรอะสำเร็จก็เลือกอาเซียนไงโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไงอาเซียนไงอียังสาวยังสวยอยู่นะสวยแต่มีลูกแล้วนะลูกเขาโตเป็นสาวซะด้วยเห็นยังไงก็แล้วแต่นะอ้วนน่ะทำหน้าที่เป็นแม่สื่อแม่ชักให้แล้วนะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือนะว่าอยากจะขอเงินหรือใช้บ้างไม่มีเนี่ยไม่ให้ฝ่าพายุที่มาบดบังด้วยความหวังและต้องมาแล้วจ้ะมากินข้าวกันลูกมาไม่หิวนะเฮ้ยทำไมพูดไม่ดีกับแม่อย่างนี้อะลูกยังไม่หายโกรธแม่แล้วก็ยังไม่เชื่อความบริสุทธิ์ของแม่ใช่ไหมแม่พูดมาตรงๆดีกว่าค่ะผู้ชายคนนั้นน่ะแฟนใหม่แม่ไม่จริงก็แม่บอกแล้วยังไงว่ามันไม่จริงเชื่อแม่สักทีสินางหงสิท่านางนี่มันต้องเป่าหูลูกเพราะมันไม่เคยชอบที่หน้าแม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหมแม่อย่าใช้โยนความผิดไปให้คนอื่นเลยค่ะแล้วจะเอายังไงอีกจะเอายังไงคะนี่พูดดีด้วยกันแล้วนะอย่ามาพูดกับแม่อย่างนี้นะแม่ไม่ชอบเอาแต่ใจตัวเองนี่รู้เงี้ยปล่อยให้นอนกลางดินกลางทรายหรือไม่ก็ส่งไปโรงเลี้ยงเด็กซอยสวนมะลิให้กินอดๆอยากๆก็ดีละไม่รู้ล่ะหนูมีพ่อของหนูคนเดียวถึงหนูจะไม่เคยเห็นหน้าพ่อแต่หนูก็รักเขาแล้วก็จะรอด้วยถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่สักวันพ่อต้องมาโอ๊ยลูกว้ยจ๋าอย่าทำอย่างนี้กับแม่นะลูกฟังแม่ก่อนลูกจ๋าลูกว้ยจ๋าลูกว้ย
อึดใจเดียวเปิดประตูเถอะลูกลูกจ๋าโอ้โหออกมาพูดกับแม่ดีๆนะแม่จะไม่ดุหนูอีกต่อไปแล้วเมื่อตะกี้นี้แม่ขอโทษแต่แม่ลืมตัวไปที่ดุหนูแล้วทำไมแม่ไม่พูดความจริงกับหนูล่ะคะแม่ผิดเองอะลูกแม่มันไม่ดีแม่เหงาแม่ไม่มีเพื่อนพอเจอเขาแม่ก็เลยใจอ่อนไปกับเขาแต่ว่าแม่กับเขาไม่มีอะไรเกินเลยกันจริงๆนะลูกนะแต่พอนานไปแม่ก็ต้องทิ้งหนูไปอยู่กับเขาโอ้ยไม่จริงไม่จริงลูกไม่จริงเป็นไปไม่ได้ต่อให้ตายแม่ก็จะไม่ทิ้งหนูแม่รักหนูนะลูกนะเอางี้ก็แล้วกันเพื่อหนูต่อไปนี้แม่จะไม่ติดต่อกับเขาอีกแล้วลูกได้ยินไหมแม่สาบานก็ได้ตายไปเป็นผีไม่มีญาติเสียดายทำไมอะเฮียก็ไฟออกสว่างโล่เต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะเมื่อไม่มีแสงจันทร์มันทำให้สาวแก่เหงาใจเอ้ยเรื่องอะไรมาว่าแกแล้วมันรู้ได้ไงว่าเหงาฮะเอ้าทำไมว่าจะไม่รู้ดอกไม้งามบานสะพรั่งยังไม่ล่วงโรยลานี่หรือจะแหน่งไหนหมู่พมรเป็นไปไม่ได้เก่งยกให้แหละว่ารู้ใจคนก็ไปซะหมดไม่เก่งก็จะเป็นหมอดูได้ยังไงไปแล้วเดี๋ยวอะไรเฮียเอางี้นะอย่าเพิ่งกลับเลยช่วยจับยามสามตาให้อ้วกก่อนได้ไหมจับยามสามตาจับมา3 อาทิตย์นะดวงเลือก็เหมือนเดิมนะไม่ต้องแต่ละเหมือนเดิมทุกอย่างหรือว่าลือจะมองหาเนื้อคู่แถวนี้วะมันจะมีหรือเปล่าหรือไปปิ้งปังไข่ก็ไว้ก่อนใต้กวนประสาทไปจะไปไหนก็ไปว่าอยากอยู่คนเดียวแล้วเยาวราชเนี่ยนะปิ้งไปไม่ได้เกลียดนักเขียวไอ้พวกปากไม่มีหูรูดแต่ปากก็มีชิมนะซอนั่นมันอะไรอ่ะมันเป็นถ้ำอะไรก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เหมือนกันจ้าเฮียขำเว้ยเฮียแม่นี่ขำอะไรกันนักหนาคะนี่แสดงว่าไปนวดมาแล้วใช่ไหมไม่ถึงได้อารมณ์ดีหัวเราะมาแต่ไกลอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องนั้นว่าขำอีคุณนายอาเจียงทำไมอะเสี่ยฮะอ้าวว่าไปเจออีที่ตังเสียนะอีเดินน้อมอยู่พวกก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าไปแซวถามอีกบอกนี่เป็นยังไงเหงาใจเรื่องไงคุณนายอยากได้แฟนใหม่เหรอโอ้ยอีกกอดอ้วยใหญ่เลยว่าเฮ้ยเป็นพึ่งแมงไฟว่าเฮ้ยโธ่เสียเรื่องนี้เขารู้กันตั้งนานแล้วรู้ว่าอะไรบ้างไหมเรื่องโบราณเหรอนี่อาหงไปเห็นคุณนายนี่นะไปเดินกับผู้ชายนะที่สี่แยกนะไปเห็นมานะเห็นคาหนังจะอุ้ยคาเขาด้วยแหละนั่งไงว่าคิดแล้วไม่มีผิดอย่างนี้ว่าทายนะไม่ต้องเปิดตำราแล้วแม่นเป๊ะเลยโอ้โหนี่ไอเฮียจะแม่นยังไงนะแต่หรือก็คงไม่รู้นะว่ามั่วอีเห็นแม่อีนะแหมอีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยรู้เปล่านี่ท่านว่านะเฮียนะคุณนายเนี่ยนะต้องรอบเล่นชู้มาตั้งนานแล้วที่ฉันพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะฉันสงสารทำด้วยทำตัวเป็นสาวแล้วโอ้ยแล้วนี่เกิดต้องมามีพ่อใหม่ตอนโตเป็นสาวแล้วโอ้ยว่าชีช้ำกระหล่ำปีอ๋อไม่พูดไปก็2 พายเบี้ยยิ่งเสียตำลึงทองใช่เปล่าใช่นะกลัวใช่พวกนี้อย่าไปยุ่งในเรื่องของเขาพูดสั้นๆเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนหนูนะยังไงหนูก็ต้องช่วยเขาหนูจะไล่นั่นไม่ให้มาแถวนี้อีกต่อไปแล้วเฮ้ยอาหงอย่านะนี่แม่ขอร้องนะคุณนายเขาไม่ชอบพวกเรานะแล้วช่างมันเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนนะหนูสงสารเพื่อนนะแม่เฮ้ยไม่นะหายยังไหมขอดูละครหน่อยนะข่าวยังไม่จบเลยขอบคุณนะมาได้ไงวะเนี่ยไม่เคาะประตูเลยเหรอเป็นไงทีวีที่บ้านไม่มีดูเหรอทีวีมันเสียขอดูหน่อยนะอะไรทีวีบ้านไม่ได้เสียทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอโอ้อย่างนี้ว่าเก็บตังค์ดีกว่าว่าอย่างไรก็ได้ค่าน้ำค่าไฟไปไอ้เหี้ยเนี่ยแหมก็เกินไปแล้วเว้ยไปอาบน้ำกินข้าวไป
แหมก็ทีวีมันเสียแค่เนี่ยแหมงกไปได้ไปจะไปไหนก็ไปกินข้าวอาบน้ำไปดูแล้ววันนี้เสียวไม่ซ่อมแล้วอุ้ยงกนี่อาพองแล้วเอาเปากลับหรือยังอ่ะโอ้แล้วนี่ขายไม่ค่อยดีนี่ต้องไปขายไกลๆกว่าจะกลับก็ดึกไม่มีแล้วเหรอน่าจะดูละครเดี๋ยวนี้กลับไปล้างหายแล้วล้างหม้อล้างหายแล้วรู้แล้วน่ะถามนิดเดียวแค่นั้นน่ะแหมครับซาลาเปาร้อนๆครับซาลาเปาไหมครับอร่อยครับซาลาเปาครับคัดกลับเดี๋ยวไม่ได้มาทางนี้นะจะตามมานะซาลาเปาร้อนๆครับซาลาเปาร้อนๆครับซาลาเปาไหมครับใบละ5 บาทเท่านั้นเองซาลาเปาร้อนๆครับจำผัวรักไม่ได้จ้ะเมียจ๋ามาทำไมอีกก็คิดถึงอ่ะก็เลยแวะมาถามสารทุกข์สุขดิบทำไมทำหน้างั้นฮะฉันจะรีบกลับอยู่คุยกันก่อนสิจะรีบไปไหนอะฮะคุยอะไรฉันว่านะเราขึ้นไปข้างบนแล้วเปิดห้องคุยกันก่อนดีไหมบ้าเหรอเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันเอาให้100นะแล้วไปให้เป็นคนฉันไอ้จุเร่กูได้ข่าวไปพัทยากลับมาเนี่ยร่ำรวยนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอามาให้กู1,000แล้วกูจะไม่กวนทุยกูหาเงินแทบลากเลือดมึงจะมาชุบมือเปิดง่ายๆเหรออ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะเมื่อกี้เรายังพูดกันดีๆอยู่เลยนะเอามานี่ไม่เอาซาลาเปาลองๆเอาอีกไหมเอาอีกมาเอาอีกจะข่าวมาไม่เป็นไรอยู่ข้างหลังว่ามาข่าวมาต้องการอีกเข้ามาเลยไอ้แกนี่เอง